ตอนนี้เราอยู่กันที่ชายหาดพะลานะคะเห็นน้ำทะเลอยู่วันนี้ยังลมแรงนะจ๊ะลมแรงแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงหลังเกิดพายุปาปึกเนาะแม้ว่าทางฝั่งภาคตะวันออกเนี่ยจะไม่ได้โดนพายุโดยตรงนะจ๊ะแต่ก็โดนผลกระทบอยู่บ้างเล็กน้อยนะจ๊ะเดี๋ยวจะให้ดูสันกำแพงนะจ๊ะเมื่อก่อนเนี้ยเราต้องกระโดดขึ้นเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยทรายมันขึ้นมาสูงเลยทีเดียวถ้าเกิดพายุแรงๆแล้วเราไม่ได้มีตัวกั้นน้ำตรงเนี้ยตัวกั้นน้ำกระแสน้ำก็อาจจะขึ้นไปถึงทางด้านบนได้โชคยังดีนะจ๊ะที่ฝั่งนี้เนี่ยทำตัวกั้นน้ำไว้ตลอดแนวชายฝั่งเลยและมีหินกั้นน้ำอยู่ตรงนั้นด้วยที่ทำไว้ดังนั้นเนี่ยก็ช่วยลดกระแสคลื่นที่มันนำเข้ามากระทบฝั่งได้ค่อนข้างมากเลยก็ตอนนี้เหตุการณ์ก็สงบแล้วนะคะไม่ทางฝั่งภาคตะวันออกไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากตอนนี้คลื่นลมก็ถึงจะแรงกว่าปกตินิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะคะบรรยากาศทะเลก็กลับมาเที่ยวกันได้เหมือนเดิมเนาะตอนนี้เป็นช่วงเย็นแล้วนะจ๊ะประมาณ4 โมงเย็นเกือบ5 โมงละพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินละนี่ก็เป็นความสวยงามของชายหาดพะลานะจ๊ะก็นำภาพบรรยากาศนะจ๊ะมาฝากกันนะจ๊ะวันนี้เห็นไหมทะเลด้านหลังวันนี้เราก็นำภาพบรรยากาศของชายหาดพะลามาฝากกันนะจ๊ะหลังที่จะเกิดพายุอาจจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะจ๊ะแต่ก็มีผลกระทบบ้างเล็กน้อยนะจ๊ะตอนนี้ทะเลก็กลับมาสู่สภาพปกติแล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศการเดินทางที่เราเก็บมาฝากกันในวันนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ